สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติก4ลิตรนะครับเป็นแกลลอนใส่เครื่องปรุงอาหารนะครับทีนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้วตัวพลาสติกของแกลลอนค่อนข้างมีเนื้อหนาอยู่ครับจะนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของใช้ภายในบ้านกันครับจากแกลลอนพลาสติกโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม